วัสดีครับ สวัสดีครับ วงอะไรครับผม วง Common People Like You ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ รันครับกีตาร์ครับ เต้ครับเบส ตี้ครับนักร้องครับ อาร์มครับกองครับ Do you hear the people sing the song of angry men? This is the music of the people who will not be slaves เจ again. อกันได้ยังไงวงเนี้ย ผมกับตี้ทำเพลงก่อน อ๋อ ตอนนั้นกำลังปั้น เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันแต่เด็ก อ๋อ กำลังปั้นเรนโบว์ปาร์ตี้อยู่ อ่า เพลงแรกเลยกำลังปั้นมาปี 2 ปีแล้วมันพอเราเขียนแล้วพออะไรเงี้ยเราก็ต้องมีการเล่นสดมีการมาอัด อืม เราก็ต้องชวนลูกเพื่อนร่วมทีมมาน้องคนนี้น้องเต้เนี่ยจำได้ว่าเขาเล่นกีตาร์ได้ ฮะ แต่เขาก็น่าจะเล่นเบสได้ ดู แหละ สเกลคือคนเล่นกีตาร์เล่นเบสได้แน่นอน ได้แน่นอนอยู่แล้ว ก็พอเรามาวัดว่าใครควรจะเล่นเบสแล้วเราวัดความเก่งกันนะ อ๋อ เฮ้ยว่าแล้ว ไม่ใช่โอนไม่ออก ดูที่สกิลพอสกิลมันถึงแค่เบสเราก็จริงๆแล้วเบสก็ยากแต่ว่ามันไม่ยากเท่ากีตาร์ นี่ คนที่เก่งที่สุดได้ไหม คนด้วยแนววงมันเน้นกีตาร์ อ่า แบบวัดลวดลายประมาณนึง อ่า ซึ่งมันก็เล่นได้หมดแหละ ก็จะมีซีนสลับ อ๋อ กันเล่น มี ก็ สลับกีตาร์ ใช่ สลับ ก็ เบส เพราะว่าเล่นกีตาร์กันได้หมดเลย อืม มันก็เป็นซีนแบบนั้น ครับ อืม นี่แหละ แล้วอย่างพี่อาร์มอ่ะ พี่อาร์มนี่ พี่อาร์ม เต้เขาแกรู้จัก อ่ารู้ กันแล้วทีนี้ก็บอกว่าพี่อาร์มเขาตีกลองอยู่ แกก็อยากทำเพลงแกอยากเล่นเพลงแล้วทีนี้เทสแกก็ไดเรกชันเดียวกันเราก็ไปกันได้อะพี่อาร์ม เจอตีครั้งแรกปุ๊บ ดีครับดี คือเต้มาชวนก็คือยังไม่เคยเห็นผมเล่นนะก็คือมาชวนเฉยๆแล้วก็บอกมึงแน่ใจใช่ไหมได้แค่โม้แรกโม้เต้ว่าผมตีกลองเป็นอะไรเงี้ยทำวงกันไหม ดูที่มีเสียง ชวนกันซ้อมดนตรี แต่ นุ้ยเก่า โอ้โห ได้ซ้อมกันเลยใช่ผ่านมา2 ปีเต้มาชวนทำวงก็เลยโอเค อ่า ใช้เวลาพอสมควรครับสกิล แล้วถ้าอย่างแบบว่าตอนแรกอ่ะพี่รันทำเรนโบว์ปาร์ตี้กันก่อนแล้วก็มาปล่อยปี 2021 ประมาณนั้น ใช่ไหม 21 หรือ 22 ผมไม่มั่นใจ ไม่รู้ ประมาณนั้น นานอยู่ ใช่แต่เอาเป็นว่าเป็นช่วงที่การเมืองเดือดมาก แสดงว่าไอการเขียนเนื้อเพลงเรนโบว์ปาร์ตี้เนี่ยมันมาก่อนช่วงที่การเมืองเดือดใหม่ หรือว่าแบบมันเริ่มเขียนตั้งแต่แบบช่วงแบบ มัน เอา ก่ ละ อนพีคอีกเนาะถ้าจริง ๆ แล้ว ใช่ แต่มันเลี้ยงมาสักพักอยู่แล้วเนาะเรื่องการเมือง ใช่ เพราะ ใช่ จริงๆเรนโบว์น่าจะ 2021 20 22 หรือ 20 เลยเหรอ โควิดอ่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ อ๋อเพราะแสดงว่าจริงๆ การเมืองมันเดือดขึ้นมากๆช่วงโควิดเนาะแบบ ใช่ หลังโควิดปึ้งแต่แสดงว่าพี่เขียนมาก่อน ใช่อินอยู่แล้วครับ แสดงว่ามีแบบมีดิเรกชันของวง ไม่ ไม่ได้ เชิ ของ งวงเด็กของเพลง ไม่เชิงว่าวางขนาดนั้นแต่ว่าเราไม่ได้รู้ส่วนตัวที่เราอยู่ดีอยากจะเขียนเพลงมันไม่ได้ เพราะว่าเราแบบแฮปปี้อะไรอ่ะเรามีเรื่องที่ อยากจะ อยากจะระบายมากกว่าเราเลยเขียนแล้วมันเป็นเรื่องประมาณนั้นพอดีช่วงนั้น คือ ทุกคนมันกำลังแบบ ใช่คือจะบอกหลายที่แล้วว่าแบบถ้าแบบเวลาแฮปปี้มีความสุขอะเราจะไปเอนจอยเราจะไม่มานั่งเขียนเพลง อืม อารมณ์ดีก็ไปกินเหล้า อ่า ไปปาร์ตี้จะมา อาร นั่ ม ง ณ์เสี เขียน ย เพลงทำไม ต้องกินเหล้า มันจะมีบางจังหวะที่มันอึดอัดจังเลยอะไรเงี้ยมานั่งเขียนอะไรตรงประมาณนั้นมากกว่าเริ่มต้นมันเป็นประมาณนะครับแล้วก็แต่ว่าเรื่องใหญ่ๆมันเป็นแถวนี้เนาะมันเรื่องทุกคนเราก็เลยเขียนไม่ได้ตั้งใจแผนขนาดนั้น แสดงว่าชื่อวง Common People เนี่ยมาทีหลังแน่ มาทีหลัง ๆมาทีหลังเนาะ มาทีหลัง แล้วอย่างคำว่า Common People เนี่ยของวง Common People คืออะไร Common People like you คือเราเป็นคนธรรมดาเหมือนคุณน่ะแต่คนธรรมดานี่คืออะไร มุมมองของผมคือการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมแบบเท่ากันนะครับ ไม่ได้พยายามจะ พิเศษ อยู่เหนือกว่าใคร อืม หรือว่ามองใครว่าอยู่ต่ำกว่าเรานะครับมองคนเป็นคนเท่ากัน แสดงว่ามันมีคนที่ไม่เท่ากันอยู่ ก็ในวงก็มีนะครับ เอาเฮ้ย มันเล่าสตอรี่เมื่อกี้ หยอก Common People like you not like us ไม่แต่ถ้าจริง ๆ ชื่อก็มันก็มาจากพูดไปหลายทีเลยมันมาจากเพลงเพาแหละเรานั่งคิดหาวิธีตอนแรกมันไม่มีอะไรหรอก เพลง Pulp เพลงคำไหนมันจะเท่แล้วชอบวะก็เลยนึกถึงเพลงเพาแล้วก็เพลง Common People เนาะซึ่งเราก็เอามาทั้งท่อนเลยเติมไปอีกหน่อยให้มันดูไม่ลอกเกินก็คือ Like You ซึ่งแต่ตอนคุยกันก็เอามาพิชเพื่อนนะว่าแบบเฮ้ยมันจะเท่ไว้ยถ้าวันหนึ่งเราแบบ We are Common People Like You We are Common People Like You from Jamaica Thailand แบบไปเล่นให้ฟังก็คือมันเท่ากันหมดไม่ว่าจะใครก็รอดูว่าเราจะมีโอกาสได้ไปเล่นให้ใครที่คิดว่าคนไม่เท่ากันไหมและเราจะได้พูดคำนี้ น่าสนใจ น่าลุ้น โอเค ถ้างั้นเมื่อกี้บอกว่าแบบทุกคนมีแนวเพลงที่เทสใกล้ๆกันอะไรเงี้ย พี่เริ่มทำวงในช่วงที่คนกำลังกลับไปทำแบบเบดรูมสตูดิโออัดเองอัดแยกอะไรเงี้ย วิธีการทำเพลงของ Common
ตั้งแต่ The Greater Good เลยเป็นยังไง เพราะว่าแนวเพลงมันดูแบบต้องอัดรวมมันหรือว่าแบบฟีลอยู่ด้วยกันมากๆอะไรเงี้ยเออ ไม่ครับเบ ไม่ ล เลย ลี่ ใช่ เบ ไหม ดรูมคิด จริงเหรอ ใครคิดมันทำงานโยนผ่านข่าว อ๋อ โยนผ่านไฟล์แล้วก็เชิญคิดจนเสร็จแล้วมาแจม อ๋อ แจม มา ร้องเผื่อ ก่น แก้นั่นนี่กลับไปแก้คิดเดโมจนเสร็จแล้วอะ เออ จากการไม่เจอกันเลย เชี่ย แล้วก็ขึ้นโครงกันมา มันต้องมีโครงที่เท่พอจนเราอยากจะเอาไปทำ อืม คือจะไม่มาปั้นจากอะไรไม่รู้ อืม คือมันจะต้องมีแล้วแบ่งกันคิดได้ บางทีรันคิด บางทีเต้คิด บางทีผมคิดเงี้ย ก็จะ มันมีท่อนที่มี potential ว่ะ อันเนี้ยเป็นไปได้ เอามาต่อกันดู แล้วก็ถ้ามันเวิร์กก็ลองเอาไปเล่นด้วยกัน อืมแต่พอเวลาจะดีไซน์โชว์อะต้องแบบมานั่งหมกกันนัดซ้อม ก็เพิ่งมาฝึกกันช่วงหลังๆเลยเนาะ คือตอนแรกก็จะเล่นเรียงๆไปนั่นแหละ เพลงมันไม่เยอะ แต่หลังๆก็จะแบบ มันจะเชื่อมเพลงยังไงดี อะไรแบบวันก่อนซ้อมก็จะมีวางแผนกันหน่อย แต่ก็พูดตรงๆก็ไม่ได้โปรเฟชชั่นอลเท่าวงอื่น แบบเรียงเป๊ะๆอะไรขนาดนั้นไม่ แต่ว่าก็จะพยายามให้มันมีความ อืม สดบ้าง ความอะไรบ้างครั แต่ บ มันมีความดิบเนาะ แต่ก็จะต้องเติมแหละ ไม่งั้นมันก็จะแห้งเนาะเพลงต่อเพลงเนี่ย ใช่ ครับ ใช่ พยายามอยู่ ใช่ พยายามพัฒนาอยู่ ถ้างั้นแบบว่าอยากรู้ว่าแบบภาพในหัวของคอมมอนแบบเอาแบบเพลอๆเลยก็ได้นะว่าแบบว่าตั้งแต่ดีไซน์วงขึ้นมาหรือว่าดีไซน์ชื่อ Common People Like You ที่แบบอยากคุยกับคนดูอะไรเงี้ยอยากไปเล่นที่ไหนมากที่สุด ภาพแบบเวทีในฝัน ฟูจิร็อกอะไรอย่างงี้ แล้วก็แคสตันบิลลี่อะไรพวกนี้เลย ใช่ เวที อะไรแบบนั้น ระดับตำนานลี ใช่ เจน หรือว่าไปเล่นสักที่ในยุโรป ก็ของผมประมาณนั้นเหมือนกันครับเบสิกก็คืองานตำนานฝั่ง UK US เนาะไลฟ์ที่เราดูตั้งแต่เด็กอยู่ใน YouTube กันเนี่ยแล้วแบบชอบดูอะไรเงี้ยการ์ตันมิลลี่เลดดิ้งหรือจะไปนั่งเล่นแบบฝั่งนิวยอร์กอะไรเงี้ยงานพวกแบบโกลเด้นแฟร์อะไรเงี้ยแบบหลายๆงานครับ มันต่างกันเท่าไหร่ ไม่ต่างกันเลย อยากไปเล่นที่มันถูกทางมากกว่าเรา อืม เราพูดตรงๆว่าด้วยแนวเนาะมันล็อกมันก็ไม่ได้เป็นโคตรเมนสตรีมเหมือนเดิมเหมือนยุคหนึ่งแล้วก็ล็อกแบบนี้อีกมันก็นิชลงไปอีกระดับ เพราะฉะนั้นอยากเล่นที่มันเจอคนที่ถูกต้องและเราสนุกไปกับโชว์ที่สุด ก็ดีครับวันนี้อย่างวันนี้ก็ดีครับสนุกมาก เมื่อวานด้วยนะ ๆเมื่อวานก็หนุกครับเมื่อวานก็เล่น เมื่อวาน เรา นี่โคตรดีเลยใช่ เล่น ดี๋ยว สนาม insert เหย้า เข้ ก็ น จะ ครับ ง่ายหน่อย จะจอยง่ายหน่อย โคตรดี เรารู้สึกตอนแรกแบบที่ทำวงรู้สึกกลัวไหมแบบว่า ในขณะที่กระแสเพลงมันกำลังไปโลไฟไปฮิปฮอปเงี้ยเราฉีกมาทางเนี้ยรู้สึกแบบกลัวบ้างไหมว่าแบบเฮียทำไปไม่มีใครฟังเมื่อวานอะไรเงี้ย เราทำอย่างนั้นมันเราก็ไปไม่ได้ทางเราไงถ้าเราฝืนตัวเองมันก็ไปได้ไม่สุดทาง คือจริง ๆ ก็เคยนะครับยุคหนึ่งก็ก่อนหน้าจะทำนี่ก็เคยแบบพยายามแจมกับรันไงยุคแบบยุคโพสเดอร์มาโคยุคแบบฟังแม็กเดอร์มาโคตั้งแต่แรกๆอะไรเงี้ยพยายามจะกุ้งกิ้งกับเขาแล้วแบบแต่จริง ๆ พอทำได้ทำแล้วเราจะรู้ว่าจริตเรามันไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าแค่มองหน้ากันก็เบื่อแล้วอะแบบ โอ้เล่นอะไรเนี่ย อิเลเมนต์เยอะกว่าอะไร คือไม่ได้ว่าเพลงเขาไม่ดีแต่ด้วยลักษณะเราอะพอมันไปเล่นมันแบบ มันไม่ใช่ มันอึดอัดพูดตรงๆว่า อึดอัดใช่ ชอบมาเล่นแล้วดนตรีแล้วมันหนุกเหมันเราไปห้องซ้อมแจมกับเพื่อนอะเราก็จะไม่ดิดเอาเพลงอย่างนี้มาเล่น เราก็จะกลับไปเพลงเด้งๆแบบโวกเวกโวยวายอะไรเงี้ย ใช่ใช่ด้วยคาแรคเตอร์มันบอกอยู่แล้วเนาะ มันเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับ แล้วก็เลยไม่ได้คิดถึงว่าจะมีคนฟังไหมเพราะเราทำอย่างนั้นไม่ได้ เราทำอย่างที่เราชอบดีกว่า แล้วก็ถ้าอย่างตั้งแต่ The Greater Good เนาะจนมาถึง The Joke Is On Us เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างการทำเพลงหรือว่าแบบอินสปิเรชันใหม่ๆ เพิ่มมาหรือว่าอะไรแบบนี้บ้างไหม โตขึ้นด้วยครับ ใช่ โตขึ้น ใช่ใช่ ทุกๆพาร์ทมันแบบว่าผ่านการคิดมาเยอะกว่าด้วย อ่า แบบว่าไออีพีแรกมันจะดิบๆ พอมาอัลบั้มใหม่ผ่านการคิดเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับ คือมันก็จะมีจังหวะส่วนตัวนะถ้าเวลาบางทีผมก็จะมีพยายามเหมือนพยายามจะดีไซน์ให้คำว่าคอมมอนมันชัดขึ้นนั่นแหละคืออย่างตอนแรกมันเป็นการสดๆเดโมสนุกแล้วก็คิดกันมาเอ้ยเข้ามือแล้วลิฟต์นี่เท่แล้วทำแต่ว่าด้วยความว่าเพลงมันเยอะมันจะมีโปรเซสที่เราต้องคิดขึ้น แล้วก็ส่วนตัวผมจะมีความพยายามแบบอยากคราฟอะไรสักอย่างขึ้นบางทีรำคาญแบบสโตกเมืองไทยสโตกเชียงใหม่ มันไม่ใช่แล้วถ้าไปฟังดีๆซาวด์มันไกลมา ส่วนตัวนะผมคิดว่ามันไม่ได้เหมือนอะไรขนาดนั้นละแต่ก็เป็นสิ่งที่เราตั้งใจด้วยนะว่ามันไม่ใช่ตั้งใจจะหนีแต่ว่าเราพยายามคราฟของตัวเองให้มันแม่นที่สุดเอาอะไรนี่มาผสมอะไรเงี้ยครับ ก็อย่างคำถามที่ว่ามันมีอะไรในตอนโปรเซสทำงานของ The Joke Is On Us มันได้มิติที่หลากหลายมากกว่าหนึ่งคือเราอะเวลาเราคิดเพลงอะโปรเซสของเราคือมันจะเลี้ยงด้วยลิฟต์หลักถ้าลองฟังพวก AC/DC หรืออะไรพวกอย่างเนี้ยที่มีลิฟต์ระดับแบบบิลบอร์ดอะไรเงี้ยล็อกบิลบอร์ดคือเขาจะมีลิฟต์
เลี้ยงตลอดเราจะเบสของเราคือจะขึ้นเพลงด้วยลิฟไม่ว่าจะเป็นลิฟเบสลิฟกลองลิฟกีตาร์ แล้วก็จะเดิน แล้วก็จะเดินลิฟต์มันมีลิฟต์หลักอะไรของมัน คือซึ่งต่อยอดใช่ ถ้าลิฟต์นี้มันไม่โอเคเราก็จะตัดไปไว้เอาอัลบั้ม8ค่อยเอามากลับมาใช้อะไรเงี้ย ก็คือเราก็มีหลายลิฟต์มาก ก็แค่ว่าเราอันนี้ถูกจริตเราก็เลือกที่จะเล่น บางทีมันแวบขึ้นมาในหัวเราอัดไว้ก่อนสุดท้ายเราก็ส่งไปกองกลางกองกลางชอบไหมซื้อไหมกองหน้าไม่มีไง พอซื้อปุ๊บเราก็โพสต์เลยไฟล์แล้วเดี๋ยวเรามาใส่กันต่ออะไรอย่างนี้มันกว้างขึ้นเยอะเลย กับว่าจะเสริมสุดท้ายคือผมว่าที่มัน develop สุดคือพอภาพรวมทำเป็น LP เนาะคือตอน EP มันจะเป็นความแบบคิดเสร็จก็รวมให้มันครบ แต่พอเป็นฟูลบัมมันจะมีความอยากให้มันบัมมันมีมิติ คือเรายังเป็นคนชอบฟังเพลงทั้งบัมอยู่ไม่ได้คิดเพลงเป็นซิงเกิลนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีการแบบมันจะมีควรมีเพลงแบบนี้ในอัลบั้มมีอันนี้ซ้ำกันแล้วหรืออะไรเงี้ยจะมีโจทย์ในการคราฟให้มันดูเป็นเรื่องเดียวกันที่สุดประมาณนี้ระดับหนึ่งแสดงว่าพอมันบั้มมันถูกดีไซน์แบบมีการคราฟมีการเรียงกันมีสตอรี่อะไรเงี้ย The Joke is on us มันก็น่าจะมีเรื่องราวของมัน อย่างคำว่า Joke is on us เนี่ยมันตลกยังไงหรือว่าทำไมมันต้องมาเป็นชื่ออัลบั้มนี้ด้วยความภาพรวมมันก็คือเรื่องตลกร้ายในชีวิตประจำวันเราเนาะเราขำคุกคิกคุกคักขำกับเรื่องอะไรไม่รู้แต่แบบสุดท้ายสิ่งเหล่านั้นนั่นแหละมันก็มาทำร้ายเราเองเราขำกับการบริหารบ้านเมืองที่ไม่ดีสุดท้ายก็มึงก็อยู่ในเมืองนั้นนะเราก็เป็นผู้รับผลกระทบของสิ่งเหล่านั้นซึ่งในแต่ละเพลงมันก็จะมีความจริงจังมีความเครียดอะไรต่างกันระดับหนึ่งครับส่วนใหญ่มันจะติดที่เป็นตลกกวนเสียดสีมากกว่าเบสิกมีแบบเพลงอะไรที่คิดว่าชัดที่สุดในอัลบั้มนี้กับคอนเซปต์อัลบั้มอาจจะเพลงสุดท้ายครับ The Joke is on us พอเป็นเพลงปิดนะมันก็เป็นฟีลแบบปลอบประโลมมากกว่าว่าเราแบบมันบางเรื่องเราก็ทำอะไรกับมันไม่ได้แล้วก็แค่ได้แบบหาวิธี enjoy กับบางมิติของชีวิตเราไปแล้วที่เหลือเราก็ต้องสู้กันต่อไปแล้วก็ลองดูสู้ไปเดี๋ยวเราก็สู้ไปด้วยกันนั่นแหละนี่คือจะประมาณนี้แต่ก็จะมีคำๆเช่น It's okay กับ Who Said It's okay เงี้ยเป็นเพลงคู่เพลงแรกแต่งได้จากการไปวิ่งแล้วก็ฟังไลฟ์โค้ดไปด้วยแล้วก็แบบเขาจะบอกว่า It's okay ทุกเป็นแบบมึงเศร้าได้นะมึงเสียใจได้มึงนี่นั่นแล้วก็เฮ้ยมันก็น่ารักดีเอามาแต่งแต่เราก็แต่งเพลงดิสตัวเองชื่อ Who Said It's okay ว่าใครบอกว่าเศร้าได้ไว้สัตว์ในเมื่อจริงๆมึงไม่เคยเป็นแบบกูอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาทำอะไรเงี้ยให้มันมีคอนเซปต์สนุกในบัมโปรเซสอย่างนี้ดีเหมือนกันนะหมายความมันก็ได้แกะตัวเองด้วยว่าแบบว่ากูคิดอะไรอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ยก็สนุกดีครับไม่มีใครไม่มีใครมาดิสเราอยู่แล้วเราก็ดิสตัวเองดีกว่าป้องกันตัวเองในการด่าตัวเองไม่ใช่ฮิปฮอปนะเราใช่ยืมเคาเจอร์เข้ามาครับแต่ว่าเล่นกับตัวเองแล้วก็อยากให้เหมือนเมื่อวานเลย อยากให้เล่าเรื่องตลกที่ไม่ตลกหรือว่าเรื่องตลกเรื่องไม่ตลกที่ตลกก็ได้ไม่ได้คิด ไม่ได้คิดด้วยจะต้องสัมภาษณ์เนี่ยตลกหรือไม่ตลกที่แบบว่ามันอยู่ในเมืองไทยอยู่ในถ้าพูดเหมือนเมื่อวานมันจะไม่ตลกตอนนี้เลยซ้ำเมื่อวานแล้วยายบอกไม่มีใครขายแถวเนี้ยวัยรุ่นขับมาคนนัดคิวมาเอาตัวเล็ก3เงี้ยยายแม่งโบยก็มาถามหนูหรือเปล่าผมเหมือนมองหน้าแล้วข่าวหน้าเนี่ยเอาเราก็พูดผมเหรอเอาที่ผมเป็นคนขายตลกที่ไม่ตลกตลกตลกก็ตรงที่พระทำนู่นทำนี่ก็คือแบบพระที่เรานับถือมันก็คือพระมันต้องเป็นคนดีป่ะมันต้องเป็นคนดีนะเพราะว่าคนมันกราบไหว้นะแต่พอข่าวที่มันออกมาแม่งตลกสิ้นดีเลยว่ะมึงตลกกันเกินไปไหมมึงหนีคดีมึงก็บวชมึงทำอะไรมามึงก็บวชแล้วมันจะดีไงบวชแล้วมันจะหายไงล้างบาปแต่สุดท้ายมันคือรวมคนที่แบบไม่ดีอันนี้ส่วนเล็กนะไม่ได้พูดถึงส่วนใหญ่นะครับวิธีการของคอมมอนเองก็คือแบบเราก็เก็ตอลองไปกับมันออกมาเป็นบทเพลงเอาแต่ไม่ได้แบบว่าเราอิกนอร์มันถูกไหมมันวิ่งออกไม่ได้มันไม่เห็นไม่ได้มันอยู่กับเราเนาะมันเห็นเราเห็นอยู่กับมันไปทุกวันมันอิกนอร์ไม่ได้หรอกครับแต่ว่าจะเครียดชิบหายมันก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าเราก็ต้องดูแลใจตัวเองทั้งกายและใจเนาะมันบางทีมันก็ต้องอยากแก้ปัญหาไหมมันอยากแล้วก็ช่วยกันไปหาวิธีกันไปเรื่อยๆแต่ว่าระหว่างนั้นมากกว่ามันมองแต่ปลายทางไม่ได้แหละเราก็ต้องกิฟต์พักกับอะไรได้บ้างแล้วก็หาวิธีรีแลกซ์ตัวเองฮีลตัวเองในแบบอื่นๆเมนเทนการต่อสู้ระยะยาวโอเคครับเป็นคนเหนือกันหมดตลกไม่ตลกชอบกินอาหารเหนืออะไรตำขนุนครับยังคำตอบเดิมครับข้าวซอยครับซาดิบครับวันนี้ได้กินแล้วเมื่อกี้ก็กินมาร้านนู้นอะไร
น้ำพริกอ่องแล้วกัน ซิมเปิลกินกับสปาเกตตี้ก็ได้ เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย คุณชอบกินอะไรครับ เอ้าโยนมาอย่างนี้ซะแล้ว เราต้องกินตัวเอ็กซ์ คนสัมภาษณ์ คุณอยากกินคุณชอบกินอะไรอ่ะ ผมชอบกินไอ้นี่จิ้นนึ่งน้ำพริกข่า เป็นจิ้นนึ่งน้ำพริกข่า มัน จะเข้ากันมากเลยเนื้อเปื่อยๆเราไปจิ้มน้ำพริกข่า ชุนๆหน่อย อร่อย โอเค ฝากผลงานครับผม ก็ผลงานพวกเรานะครับ ที่เพิ่งออกมาใหม่ก็อัลบั้ม The Joke is on Us อยู่ในสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์ม YouTube Spotify iTunes MacBook Pro อะไรอ่ะ มี 10 เพลง จุใจ 10 เพลง ซึ่งเดือดๆ มีฟีลเก่า เหมือน EP for the Greater Good ก็มี ก็สนุกกับซาวด์เด้งๆ ลดความซ่าลงไปบ้าง แต่มุ่งไปที่เนื้อหา ครับผม ฟังง่ายขึ้นแน่นอน โอเคครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ ขอบคุณ Tempo Wave ครับ Sure that we have